มาครับนะปลาย่างครับนี่เจ้าที่พิมพ์ก็นี่เจ้าที่ปลาย่างเลยครับนะแซ่บมีข้าวเที่ยงน้ำมันครับข้าวซอยข้าวเที่ยงก็สวัสดีครับนาที่เข้ามารับชมช่องนักกี้ชาแนลครับวันนี้อยู่กับผมครับนักกี้ชาแนลครับวันนี้ผมพามาออกหมายยังคลอง13ฝั่งน้องเสือครับ จำไม่ได้ไม่มีฝั่งน้องเสือฝั่งน้องจอกครับวันนี้มาฝั่งน้องเสือครับคลอง13ครับน้องเสือครับมาถึงก็10 โมงแล้วครับตามนาทีมาครับนาทีมาก่อนครับผมก็ นาทีส่งพิกัดมาก็เลยตามมาครับตามนาทีมาก็ได้ไปหลายหางแล้วครับนะวันนี้มาไกลครับมาเช็คหมายดูครับส่วนมากก็จะเป็นปลากระมังกับปลา ปลาขาวสร้อยนะครับตัวยาวๆเหมือนปลากระบอกครับก็ถือว่ากินจัดพอสมควรครับนะ เหยื่อก็เหยื่อเหลือจากทริปที่แล้วครับแล้วก็เอามาตกเลยครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้มากได้น้อยก็ฝากนะที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้นักกี้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับนะนี่ครับบรรยากาศคลอง13หนองเสือครับจะเป็นคลองลอกใหม่ครับขุดลอกใหม่ครับสะอาดมากเลยครับนะจุดที่ผมอยู่ก็หมายต้นตาลใกล้กับปั๊มพีทีครับอยู่กับน้าทีมครับนี่ครับน้าทีมก็ลงฝั่งซ้ายมือผมครับนี่ครับน้าทีมคนดังครับคนนี้น้าทีมก็ได้ไปหลายหางแล้วครับนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับนะผมก็ทำการลงเบ็ด5 คันครับวันนี้ช่วงลงใหม่ๆก็ถือว่าเข้าดีนะครับพอลงสักพักไปก็เริ่มห่างๆตัวครับปลาก็ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับประมาณปลากระมังประมาณ 3-4 นิ้วนี่แหละครับปลาขยงครับกับปลากะละมังปลาขาวสร้อยครับเยอะมากปลาขาวสร้อยตัวนึงครับนี่ตัวสวยครับตัวนี้ครับปลาตะเพียนตัวสวยๆครับตัวยาวครับตัวจะไม่ค่อยอ้วนครับแต่เป็นตัวผอมๆเพียวๆตัวยาวๆครับ
วยๆเลยครับปลากระบอกน้ำจืดปลากล้วยลำนาทีหมอกปิ้งอย่างเดียวเลยบ่อยู่ตัว โอ้ยว่าจะมาอยู่ เบาโพดโอ้ทีมเล่นแล้วต้มสมไม่ได้วะ ได้ ต้มสมที่แซ่บกะละมังน้อยครับ เดี๋ยวมันคุดเอาออกก่อน น่าจะปลากระบอกแหลมสวยๆอีกแล้วปลาอย่างมีซก มีเบิร์ดปลาคนกลางปลาแรดเป็นหลายปลาแรดปลาอีสวงมีบางใหญ่ไอ้บอล ทีซีว่างแล้วไปเมืองกาญ เที่ยววะ เออ เที่ยวกับใคร นั่นดี บ่ ว่างหลังนั่นดีตั้งรถไฟไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไป รถไฟขี่มอไซค์ไปก็ตายทั้งพอดีละเมื่อยละปวดตะนายบอกเหมาคันละ300 บาทใส่คนเขา120คนรู้ มาครับนะป่าย่างครับ ให้เจ้าที่ก่อน พิมพ์ก็
ให้เจ้าที่ ปลาย่างเลยครับนั่นน่ะแซ่บมีข้าวเที่ยงน้ำเหมือนครับข้าวเสาข้าวเที่ยงโอ้ยหลุดไก่ฟังเลยวะแต้มที่เมื่อกี้หลุดครับอันนี้ได้มาอีกแต้มหลุดใกล้ฝั่งเลยแต้มหนึ่งครับ กำลังน้อยครับแต้มหนึ่งครับ4 แต้มเลยครับถ้าไม่หลุดเลี้ยมมันมาหลุดขนาดหาคันเลยเด้5 คันซ้อนครับกันมาคันนี้หลุดไปตัวหนึ่งนี่ครับนะแจ๋วเนี่ยนี่ทันล้ำกันได้ป่ะทันล้ำร้อยสุกี้ไฮวาน อ้าวอ้วนซื้อตอนไหน ที่ไฮวานเนี่ย โอ้แต่หวานเร็ว ตอนนี้ซื้อแต่นมคิดไม่ออก วันนี้ คิดไม่ออกหอนน้ำแข็งไปเอาสื่อม้าเอาขึ้นเบื้องรถ คิดอะไรไม่ออกเห็นแต่รถจบบอกว่าถึงเร็วเอ้า ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วครับนะก็เป็นเวลาบ่าย2 โมงกว่าแล้วนะครับ วันนี้ถึงมาถึงหมายเป็นเวลา10 โมงก็พอได้แต้มได้ตัวนะครับ ถือว่าปลาเข้าดีพอสมควรครับได้เรื่อยๆครับนะไม่เงียบครับ ก็จะได้เวลาเก็บเบ็ดกลับแล้วครับนะ ก็ต้องเดินทางอีกกลับไปที่บางพลีครับ วันนี้มาไกลครับก็ฝากนาที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้นักกี้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับนะว่าวันนี้เราจะได้กี่แต้มกันครับไปครับ ชมผลงานกันครับนะ เ
งานนี้ก็มีแต่ไซส์ขาวครับปลาขาวล้วนๆครับเป็นปลากระมัง แล้วก็ปลาตะเพียนแล้วก็ปลาอะไรเหมือนทรงปลากระบอกเหมือนปลากระบอกอะครับผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันปลาขาวสร้อยหรือเปล่าครับก็หลังจากที่เราเอาไปย่างกินข้าวเที่ยงก็เหลือประมาณนี้ครับนะ ครับ EP นี้ผมนักกี้ชาแนลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ EP หน้าผมจะพาไปไหนก็กดติดตามเป็นกำลังใจได้ครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ